พันธุ์องุ่นคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการดื่มไวน์เราจะศึกษายังไงให้ลึกซึ้งยิ่งกว่ามืออาชีพเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับผมโน้ตจาก Swerzelite Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์วันนี้นะครับที่ Swer ของเราเนี่ยมีจัดงาน Wine Tasting นะครับซึ่งเป็นงานแรกของปี 2024 นะครับแล้วก็เป็นงานที่เรียกว่าเป็น Signature ของเราเลยทีเดียวงาน Wine Tasting นะครับมีชื่อว่า 20 Wines 20 Grapes นะครับ20 Wines 20 Grapes นะครับเป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีนะครับปีละ2 ครั้งแล้วก็เป็นงานที่เรียกว่าเต็มเร็วที่สุดของเราเลยทีเดียวนะครับจัดขึ้นนะครับเพื่อคนที่ชอบไวน์นะครับและอยากจะ enjoy กับไวน์ให้ลึกซึ้งมากขึ้นโดยเฉพาะนะครับถ้าใครที่ follow IG หรือเป็นเพื่อนกับเราบน Line Official นะครับจะทราบดีว่าที่ Swirl นะครับเราจะมีจัดงาน Wine Tasting แล้วก็ Master Class เป็นประจำทุกๆเดือนนะครับแล้วก็มีคนทักเข้ามาหาผมหลายท่านมากนะครับว่าอยากจะให้ผมจัดคอร์สไวน์นะครับสำหรับ beginner นะครับเพื่อที่จะเริ่มดื่มไวน์โดยเฉพาะผมก็ปรึกษากับทีมงานหลายทีมากนะครับว่าเราจะเอายังไงกันดีนะครับสุดท้ายนะครับผมก็นึกย้อนไปถึงสมัยที่ผมเริ่มศึกษาไวน์ใหม่ๆนะครับตอนที่ยังอยู่ประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็นึกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็ซื้อไวน์เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นจากซูเปอร์ก็ดีนะครับหรือจากร้านไวน์ที่เรารู้จักก็ดีนะครับแล้วเราก็ดื่มไวน์นะครับไปมาๆนะครับก็จะเจอคอร์สไวน์ที่เขาสอนกันตามที่ต่างๆนะครับคอร์สที่มีไวน์ดีๆเนี่ยราคาก็จะค่อนข้างสูงเลยเราก็แบบอยากจะไปเรียนมากๆนะครับแต่สุดท้ายก็มานึกอีกทีว่าเฮ้ยไวน์ที่เราเคยดื่มมานะครับมันยังมีจำนวนไม่ได้เยอะมากนะครับมีไวน์หลายตัวที่เราเคยอ่านนะครับในหนังสือแล้วเราไม่เคยชิมมาก่อนอ่านไปเราก็ไม่เข้าใจว่าไอ้คาแรคเตอร์ที่เขาพูดถึงกลิ่นที่เขาพูดถึงเนี่ยจริงๆแล้วคือมันเป็นยังไงนะครับสุดท้ายนะครับผมก็เลยคิดได้ว่าแทนที่เราจะเอาเงินนะครับไปลงคอร์สไวน์นะครับเราเอาเงินมาซื้อไวน์ดีกว่าสำหรับผมนะครับการเริ่มต้นศึกษาไวน์ที่ดีที่สุดนะครับก็คือการดื่มไวน์ให้ได้เยอะมากที่สุดเพื่อให้เราได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบไวน์สไตล์ไหนรสชาติแบบไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราถึงจะไปศึกษาเพิ่มเติมในสิ่งที่เราชอบอีกจริงๆอีกทีหนึ่งเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังนะครับสมัยที่ผมเริ่มดื่มไวน์ใหม่ๆนะครับและตอนนั้นก็คืออินกับไวน์บอร์โดมากๆนะครับผมก็ได้บินไปบอร์โดเลยนะครับไปงานไวน์เทสติ้งนะครับที่Union de Concours de Bordeaux เนี่ยเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีนะครับสมาคมที่ว่านะครับก็คือจะมีสมาชิกนะครับเป็นไร่ชั้นนำของบอร์โดนะครับในปัจจุบันก็คือมีสมาชิกจำนวนทั้งหมด131ชาโต้นะครับซึ่งในนั้นก็คือจะมีชาโต้ระดับโลกนะครับอย่างเชลบลองนะครับมูตองนะครับแล้วก็อีเคมนะครับในงานเนี่ยบอกได้เลยว่าประทับใจมากๆนะครับเพราะจากที่ผมได้อ่านหนังสือมานะครับผมได้ไปชิมไวน์แล้วก็รู้จริงๆว่ากลิ่นที่หอมฟุ้งนะครับจากไวน์อย่างซังจูเลียนนะครับหรือมาโก้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็กลิ่นดินสอนะครับที่เขาว่าเป็นซิกเนเจอร์ของไวน์จากปุยยักษ์นะครับมันเป็นยังไงนะครับและที่สำคัญก็คือประทับใจมากๆไวน์นะครับหวานจากชาโต้ระดับโลกอย่างอีเคมเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะครับกลิ่นมันหอมมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่ซับซ้อนนะครับและที่สำคัญก็คือไวน์เนี่ยมันจบยาวเป็นนาทีเลยสำหรับใครนะครับที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับไวน์บอร์โดนะครับตอนนี้ทีมงานเรานะครับกำลังทำคลิปออกมานะครับเป็นซีรีส์บอร์โดโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับยังไงก็ฝากกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมบอกต่อนะครับให้เพื่อนๆที่รักไวน์ด้วยกันนะครับให้มาชมคลิปของเรากันครับหลังจากที่กลับจากบอร์โดนะครับผมก็ตะเวนเลยนะครับไปงานไวน์เทสติ้งทุกงานที่จะไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานเทสติ้งที่อยู่ในเมืองที่เราอยู่นะครับหรือว่าบางงานก็คืออยู่ในเมืองใกล้ๆนะครับบางทีเนี่ยผมถึงกับโดดเรียนไปเลยก็มีนะครับพอกลับมาจากบางงานนะครับเราก็รู้ว่าเฮ้ยเราชอบไวน์ที่ทำจากองุ่นพิโนนัวเราก็เลยไปศึกษาว่าพิโนนัวเนี่ยมันดีที่สุดก็คือต้องมาจากแคว้นเบอร์กันดีใช่ไหมครับเราก็ไปซื้อไวน์จากเบอร์กันดีมาดื่มมากขึ้นดื่มไปดื่มมานะครับในที่สุดก็ได้ค้นพบตัวเองว่าผมเป็นคนที่ชอบไวน์จากเขตที่เรียกว่าเจฟเฟรย์แชมเบอร์แตงนะครับหรือว่าจากชอมโปมูซิงีที่เป็นกลิ่นที่หอมมากๆนะครับแล้วเราก็ค่อย
ซื้อไวน์จากเขตนั้นมามากขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆศึกษาไวน์จากเขตนั้นให้ลึกซึ้งมากขึ้นพอมาเริ่มชอบไวน์จากเยอรมันนะครับซึ่งเขาดังเรื่องริสลิงนะครับช่วงนั้นโชคดีมากเพราะผมเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับไวน์แล้วนะครับมีโอกาสนะครับได้รับเชิญไปงาน VDP นะครับ Sneak Preview นะครับซึ่งเป็นงานที่สมาคม VDP นะครับสมาคมไวน์ระดับท็อปของเยอรมันเนี่ยตรงนั้นบอกได้เลยว่าเป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าประทับใจมากๆและทำให้รู้เลยว่าไวน์เยอรมันนะครับมีดีแล้วก็มีคาแรคเตอร์ที่พิเศษมากๆเลยสุดท้ายนะครับผมก็เลยมาสรุปกับทีมงานได้ว่าเราเนี่ยอยากจะสร้างคอมมูนิตี้นะครับที่ให้คอไวน์นะครับได้มาเรียนรู้ไวน์นะครับโดยการเทสไวน์หลายๆตัวนะครับเทียบกันนะครับมาแลกเปลี่ยนกันนะครับให้ตรงตามกับคอนเซปต์ของ Svursela and Wine Bar นะครับที่เราอยากจะสร้างนะครับตรงนี้ให้เป็นสนามเด็กเล่นของคนรักไวน์จริงๆซึ่งพื้นฐานนะครับที่สำคัญที่สุดของการดื่มไวน์เนี่ยสำหรับผมเลยก็คือเรื่องของพันธุ์องุ่นในที่สุดนะครับเราก็เลยได้คลอดงานนี้นะครับก็คืองานที่มีชื่อว่า 20 Wines 20 Grapes ออกมาในงานนี้นะครับคอนเซปต์นะครับก็คือเราจะมีไวน์นะครับทั้งหมด20ตัวนะครับโดยทั้ง20ตัวเนี่ยก็คือเป็นไวน์ที่ทำจากองุ่น20พันธุ์ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับมาให้ทุกคนได้เทสกันเท่านั้นไม่พอนะครับองุ่นทั้ง20พันธุ์เนี่ยก็คือจะต้องมาจากเขตนะครับหรือแคว้นที่เป็นเขตคลาสสิกนะครับเป็นเขตที่เป็นเบนช์มาร์กขององุ่นแต่ละพันธุ์นะครับเพื่อที่ให้คนที่มางานนะครับจะได้ชิมไวน์นะครับจากไวน์ที่เป็นต้นฉบับเป็นต้นแบบจริงๆเป็นต้นว่านะครับองุ่นโซยองบลองเนี่ยก็คือต้องเป็นจากเขตซองแซจากแคว้นลัวนะครับหรือว่าถ้าเป็นเนเปโรเนี่ยก็คือจะต้องมาจากพีทมองนะครับมาจากบาราโรหรือบาบาเรสโกเพื่อให้คนที่มางานนะครับจะได้เรียนรู้คาแรคเตอร์นะครับของไวน์จากองุ่นแต่ละพันธุ์นะครับที่เป็นออริจินัลจริงๆโอเคนะครับเดี๋ยวงานกำลังจะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวจัดงานก่อนดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับภาพบรรยากาศงานก็จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยสนุกกันมากเลยนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของวันนี้นะครับจริงๆก็คือเราเป็นธีมก็คือเราให้เทียบกันนะครับระหว่างไวน์แบบทางฝั่งขวาของบอร์โดนะครับก็คือเลือกไวน์จากเขตปอเมโรเลยนะครับเป็นระดับท็อปของฝั่งขวานะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับก็คือจะเป็นไวน์จากปุยยักษ์นะครับซึ่งเป็นระดับท็อปของฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับสังเกตก็คือในงานนะครับเราก็จะรินให้ในพอร์ชั่นที่เรียกว่าเป็น tasting portion นะครับก็คือ
จะดูว่าน้อยนะครับแต่ก็คือเรารินเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รินแล้วชิมแล้วดมกลิ่นนะครับแล้วก็ชิมไวน์ได้ครบทั้งหมดที่เรามีในงานนะครับแล้วก็สามารถที่จะถ้าชอบตัวไหนก็คือสามารถที่จะมาชิมซ้ำกันได้อีกทีเพื่อให้ทุกคนเนี่ยก็คือสามารถที่จะยังรับรสรับกลิ่นกันได้เต็มที่นะครับแล้ววันนี้นะครับก็คือจริงๆแล้วเราเปิดไวน์ถึงทั้งหมด22 ตัวนะครับเพราะตอนที่เราเตรียมงานเนี่ยคือเรารักพี่เสียดายน้องมากแล้วก็อยากให้ทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยได้ชิมไวน์ที่หลากหลายจริงๆนะครับได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองนี่ก็คือมันแบบสนุกมากทุกๆครั้งเลยที่เราได้มีโอกาสนะครับที่จะชิมไวน์แบบจากองุ่นหลากหลายพันขนาดนี้นะครับวันนี้นี่คือ22 พันเลยทีเดียวตอนแรกที่เราตั้งใจก็คือเราอยากจะออกแบบงานมาเพื่อสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มดื่มไวน์นะครับให้มาทำความรู้จักกับองุ่นพันธุ์ต่างๆนะครับแต่บอกได้เลยว่าสำหรับมือเก๋านะครับที่เคยดื่มไวน์มาเยอะแล้วก็ตามโอกาสที่เราจะได้ดื่มไวน์หลายๆพันขนาดนี้นะครับในวันเดียวนะครับในเทสติ้งเดียวเนี่ยมันมีน้อยมากๆนะครับแล้วก็เปิดโลกทุกครั้งเลยนะครับไวน์ที่เราเลือกมาสำหรับแต่ละซีรีส์ของ20 Wines 20 Grapes เนี่ยก็คือจะเป็นไวน์ที่เราพยายามจะเวียนถึงแม้องุ่นเนี่ยมันจะเป็นพันธุ์เดิมนะครับเราก็จะเลือกโปรดิวเซอร์ใหม่ๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเขตใหม่แคว้นใหม่นะครับที่เป็นคลาสสิกขององุ่นพันธุ์นั้นๆเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นไวน์ที่เป็นวินเทจใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเป็นต้นนะครับเพื่อให้คนที่มางานเนี่ยก็คือสามารถที่จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆตลอดเวลาสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากจะมางาน20 Wine 20 Grapes ของเรานะครับมันเป็นงานที่จัดเป็นประจำทุกปีนะครับอย่างที่บอกไปก็ปีละ2 หนนะครับครั้งแรกก็คือจะจัดเดือนมกรานะครับครั้งที่2ก็คือเป็นมิถุนายนนะครับสามารถติดตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง IG ก็ตามนะครับหรือว่า Line Official ก็ตามนะครับก็เราจะประกาศงานอีเวนต์ประจำเดือนเนี่ยก็คือจะทุกวันที่1ของทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับถ้าสนใจแล้วก็คือรีบจองนะครับรีบบุ๊กมาเลยเพราะว่าบางงานนี่คือเต็มเร็วมากๆเลยสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเรียนรู้เรื่องพันธุ์องุ่นนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับการดื่มไวน์สำหรับการ enjoy ไวน์นะครับก็ทางทีมงานของเรานะครับก็คือเรามีทำคลิปไว้แล้วนะครับและมีเป็น playlist โดยเฉพาะเลยสำหรับเรื่องพันธุ์องุ่นนะครับก็ลองไปหาชมกันได้เลยนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ